นะคะพวกเรา We Love to Go ค่ะก็ได้มาอยู่ที่ตลาดชิเคดาหรือว่าตลาดจักรจั่นนั่นเองค่ะที่นี่นะคะมีทั้งของกินของใช้ของช้อปปิ้งแฮนด์เมดต่างๆของแบบแนวแบบสไตล์วินเทจหรือว่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆที่ขายตามสวนจตุจักรสวนรถไฟอะไรแนวๆนี้ค่ะที่กรุงเทพเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขามีอะไรที่สำคัญที่นี่เขามีลานกลางแจ้งด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันเขามีกิจกรรมแบบโชว์อะไรต่างๆอะค่ะพร้อมแล้วพร้อมไหมพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะที่ใส่ใจสุขภาพนะคะด้านหลังนี้เป็นไงเต้นสุดยอดไปเลยนะคะมีตั้งแต่เยาวชนตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่เลยนะคะที่นี่เขาเรียกตัวเองว่าทีมหัวหินทีมค่ะเขาลงแข่งมาหลายแมตช์แล้วก็ได้รางวัลด้วยไม่ธรรมดาเลยเขาจะมาโชว์ที่นี่ทุกศุกร์เสาร์ใครอยากจะมาชมของจริงๆแบบต้อมนะคะมาได้เลยที่ชิเคดาหลังจากที่เราไปดูการแสดงแบบว่าประเภทบีบอยแรปโยกันมาแล้วนะคะมันกันมาแล้วคราวนี้เรามาดูการแสดงที่เป็นแบบละครเวทีกันบ้างอย่างข้างหลังต้อมนี้เลยเขากำลังแสดงกันดูการแสดงแบบนี้จะมีที่ตลาดจักรจั่นหรือชิเคดาเท่านั้นนะคะใครสนใจมาดูกันได้ของจริงๆแบบนี้ดีมากๆเลยแล้วก็สนุกด้วยนี่แสงสีเสียงอลังฉากเชิงเยี่ยมเลยนะคะคนกำลังเริ่มเยอะแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกไปทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะที่ชิเคดาและที่เห็นอยู่นี้นะคะตั้งอยู่ตรงกลางเลยค่ะของชิเคดานี่เป็นน็อตจริงๆน็อตตัวเมียเลยพี่เขาบอกมาเขาทำมาเป็นลักษณะเหมือนการเชื่อมโลหะค่ะตรงนี้จะเป็นเหมือนหมวกแล้วก็จะเป็นเหมือนหมวกแล้วแบบเป็นผมแล้วก็เป็นหน้าคนตรงนี้จะเป็นลูกตาถ้าเห็นเต็มๆนะคะแล้วข้างล่างมีคนโผล่มา2คนในนี้โอ้ดูสิแล้วคนก็แบบว่าโบตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นงานศิลปะอาร์ตบอกแล้วว่าตลาดนี้เขาอาร์ตจริงๆเราดูน็อตเสร็จปุ๊บเราก็เดินมาข้างๆเลยเป็นเหมือนแบบว่าร้านขายเครื่องดื่มเย็นๆแต่เอ๊ะเก้าอี้ปกติไปร้านไหนเขาก็จะแบบว่าเป็นเก้าอี้ที่แบบมีเบาะหรือว่าเป็นแบบเก้าอี้ไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่นี่เขาแบบเอาเป็นเหมือนอันนี้มันเหมือนเหล็กใช่ไหมพี่เหล็กเอามาเชื่อมอ่ะเจ๋งโคตรแต่ว่านั่งมันจะเจ็บก้นนี้เนี่ยเฮ้ยไม่เจ็บนะโอเคไม่เจ็บด้วยแล้วแบบนั่งแบบว่าโอเคอยู่เดี๋ยวจะพิงก่อนโอ้โหโอเคแล้วนั่งไปสักพักถ้านั่งนานเนี่ยกินเครื่องดื่มแบบนานๆไม่ควรนั่งเพราะว่าเหมือนมันจะเป็นร่องลงไปอย่างนี้แต่ถ้านั่งแป๊บเดียวโอเคอยู่แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะคาดว่าจะวางแก้วลำบากนิดนึงนะถ้าวางจานอะไรเงี้ยได้อยู่เจ๋งมากไอเดียนี้ค่ะโซนนี้พี่คะขออยากเปลี่ยนรถตู้ We Love to Go เป็นคันนี้ได้ไหมคะWe Love to Go ของเราคันใหม่ล่าสุดอัพแรงสปีดทั่วไทย